คือต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่คลั่งไคล้เจ้า F1 MOBA มากๆนะครับย้อนกลับไปประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ร้านไมมอสนำเข้ามาครับแล้วก็ตัวเนี้ย F1 MOBA มันเป็นเมาส์จากจีนรุ่นแรกๆที่เข้ามาบุกเบิกตลาดในไทยเรานะครับแล้วก็หลายๆคนเริ่มรู้ความสามารถของเมาส์จีนนะครับก็ไอ้เจ้า MOBA นี่แหละเพราะว่ามันขายดีมากนะครับมีสเปคต่างๆที่ดีมากน้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังเป็น3395อยู่นะครับแต่ก็ถือว่าท็อปที่สุดในยุคนั้นแหละตอนนี้ครับปี 2026 ครับ F1 กลับมาแล้วนะครับ The King Return นะครับพร้อมกับชื่อรุ่น V5 ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่า V2 ถึง V4 ไปไหนอยู่ดีๆก็โผล่มาเป็น V5 เลยนะครับแล้วก็ไม่ใช้คำว่า MOBA แล้วนะครับตัวนี้ท็อปสุดนะครับ Turbo Plus นะครับใช้เป็น3955 Extreme นะครับไปดูของในกล่องกันก่อนอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์นะครับมีอยู่4สีครับขาวดำโรสเลดแล้วก็สีนี้ซูเปอร์คาร์เรสนะครับซึ่ง3สีเนี่ยน่าจะเป็นผิวน่าจะเป็นผิวด้านธรรมดานะครับส่วนสีนี้ซูเปอร์คาร์เรสมันจะเป็นเงามันจะเป็นเมทัลลิกหน่อยนะครับซึ่งถามเรื่องของความหนึบนะครับอันนี้ผมขอเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วกันโมบ้าตัวแรกเลยนะครับตัวนี้แม่งหนึบกว่าตัวเนี้ยฝืดกว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นเพราะผิวมันเป็นเมทัลลิกแหละมันจะมีความแบบไม่หนึบเท่าแต่ถามว่าลื่นไหมไม่ลื่นนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันดันหนึบกว่าแค่นั้นแหละอันนี้ก็ค่อนข้างขัดใจผมนะด้วยความที่เป็น3955 Extreme นะครับ MCU ก็เป็นตัวท็อปสุดเลยแต่ให้ตัวรับนาโนแบบนี้มานะครับซึ่งจริงๆ VGN กับ ATK เขาก็คือเครือกันนะครับเขาน่าจะไปขอตัวรับจาก ATK มามั่งนะแต่นี้ก็ใช้เป็นนาโนแบบนี้นะครับก็ถามว่ามันมีปัญหาในการเล่นไหมก็ไม่เพียงแต่ว่าในยุคนี้แล้ว2026แล้วมันน่าจะใช้เป็นตัวรับที่มีใหญ่ๆหน่อยมีแผงวงจรอะไรข้างในหน่อยให้ฟีดสำรองมาอีก1ชุดนะครับไม่ได้มีกริปเทปนะครับแล้วก็ด้านใต้ตัวเมาส์นะครับยังคงมีที่เก็บตัวรับอยู่อันนี้ก็แอบขัดใจเหมือนกันนะแต่ก็นั่นแหละตัวนี้มันใช้บลูทูธได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเอาไว้เก็บตัวรับอะไรประมาณนั้นเวลาเอาไปเล่นข้างนอกรูปทรงเท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่านะรู้สึกว่าจะมีความเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปทรงนะครับน้ำหนักนะครับตัวนี้ประมาณ 55.5 นะครับส่วนตัวใหม่ 57.4 นะครับหนักกว่าประมาณ2กรัมถือว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เรื่องของรูปทรงนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยจับโมบ้ามาก่อนนะครับตัวนี้มันจะมีความถ้าในยุคก่อนนะหลายๆคนบอกว่ามันคือ G-Pro ไซส์ย่อส่วนนะครับผมก็เลยเอาภาพจาก Euroshare มาเปรียบเทียบให้ดูคือมันก็เล็กกว่า G-Pro ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็จะมีส่วนสูงที่เตี้ยกว่าประมาณ2มิลเลยแล้วก็ที่สำคัญส่วนด้านหลังเนี่ยมันจะมีความลาดกว่า G-Pro เยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจับแบบคอกริปนะครับมันก็จะแบบไม่ได้ชนอุ้งมืออะไรมากนะครับส่วนบริเวณตรงนี้มันจะมีความลาดหน่อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ในการเคลื่อนไหวเมาส์ในแนวตั้งนะครับการที่มีพื้นที่ตรงนี้ให้หายใจมันจะดีมากแต่ถ้าตัวนี้ไปเทียบกับ Superlight 2C ตัวนี้ก็ใหญ่กว่า Superlight 2C นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากจะพูดว่ามันคือ G-Pro Mini นะครับมันมีความใหญ่กว่า G-Pro Mini แต่ก็จะมีความเล็กกว่า G-Pro ไซส์ปกตินะครับตัวนี้มันจะมีความกลางๆหน่อยนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับจะมีความเว้านิดนึงด้านท้ายมีการบานออกนะครับการจับแบบคอกริปรู้สึกฟินมากนะครับแล้วก็พวก aggressive claw อะไรจับได้หมดเลยนะครับเมาส์ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่จับได้ค่อนข้างง่ายนะครับปาล์มกริปก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่มือไม่ได้ใหญ่มากนะครับปาล์มกริปเนี่ยจะโอเคมากๆเลยส่วนตัวผมจับแบบ relax claw ครับตัวนี้ relax claw ดีมากเพราะว่าส่วนบริเวณตรงนี้มีพื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ส่วนบริเวณคลิกเพื่อนๆลองดูมันจะมีความเว้ามากเลยมีความเว้ากับ G-Pro นะครับก็ตรงนี้มันจะเสริมการล็อกนิ้วของเราได้ดีมากนะครับแล้วก็บริเวณข้างๆบริเวณตรงเนี้ยมันจะมีความสูงนิ้วไม่ตกแน่นอนนะครับเวลาเราสะบัดไวๆนะครับเวลาหันไวๆนะครับนิ้วของเรามันจะไม่มีการตกนะครับเพราะขอบตรงนี้มันจะล็อกไว้อยู่ถ้าเรามองด้านหน้าผมนึกถึงเมาส์ตัวหนึ่งคือ Rivertan V4 นะครับของรันนะครับด้านหน้าจะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดไปดูภาพจาก Euroshare นะครับเจ้า F1 V5 จะมีความเล็กกว่า Rivertan V4 พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเมาส์2ตัวนี้มันไม่ได้โคลนกันเพียงแต่ว่าด้านหน้ามันมีความใกล้เคียงกันแล้วก็ผมอยากแจ้งข่าวหน่อยเจ้า Rivertan V4 เขาจะมีเวอร์ชันใหม่นะครับคือเวอร์ชัน GT นะครับเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะวางขายแล้วนะครับแล้วก็สวิตช์ตัวนั้นจะใช้เป็นสวิตช์แมกเนติกนะครับยังไงช่องเราจะหามารีวิวให้เพื่อนๆดูครับนั่นแหละครับเรื่องรูปทรงผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่จับได้ค่อนข้างง่ายนะครับใครมาจับก็น่าจะปรับตัวได้ไม่ยากนะครับผมใช้คำว่าปรับตัวนะครับไม่ใช่แบบมาจับเลยแล้วมันจะล็อกเข้ามือเลยไม่ใช่นะครับอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดนึง
เซนเซอร์ครับตัวนี้ใช้เป็น 3955 Extreme นะครับแล้วเขาก็จะมีการ overclock มานะครับสามารถรีด DPI ได้สูงสุดที่ 50,000 นะครับซึ่งก็เป็นค่าที่ไร้สาระไปหน่อยแต่ประเด็นสำคัญคือตัวประมวลผลครับ MCU ตัวนี้ใช้เป็น 54LM20 นะครับซึ่งถือว่าเป็น MCU ตัวใหม่นะครับจะมีขั้นที่สูงกว่า 54L15 นะครับตัวเนี้ย MCU ตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ใน ATK F1V3 นะครับเพราะฉะนั้น MCU ตัวนี้ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็จะมีค่า Battle Latency ที่ต่ำนะครับประมาณ 0.174 นะครับพูดง่ายๆคือกดปุ๊บส่งสัญญาณปั๊บนะครับไวมากแต่สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์จริงๆนะครับคือเรื่องของโครงสร้างข้างในเมาส์ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นโครงสร้างรูปแบบใหม่นะครับที่เวลาวางสวิตช์คลิกนะครับเขาจะวางแบบเฉียงซึ่งเมาส์ตัวอื่นๆน่ะมันก็จะวางสวิตช์แบบขนานแบบตรงๆแบบนี้ใช่ไหมครับตัวนี้จะวางเฉียงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากดคลิกไปนะครับมันจะเหมือนแบบสอดรับกับองศาการคลิกอ่ะพูดง่ายๆคือจะทำให้การคลิกมีความนิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะมีเทคโนโลยีหนึ่งนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า MBS Button System นะครับพูดง่ายๆคือไม่ว่าเราจะกดส่วนไหนของสวิตช์คลิกนะครับมันจะมีความเสมอเท่ากันหมดนะครับไม่ใช่แบบว่ากดตรงนี้แล้วอาจจะแบบรู้สึกกดไม่ลงกดตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอาจจะทำให้การกดผิดเพี้ยนไปไม่ใช่นะครับเพราะตัวเนี้ยครับข้างในเปลือกสวิตช์อ่ะมันจะเหมือนมีแท่นเล็กๆอยู่นะครับรองรับการลงน้ำหนักของเราไม่ว่าเราจะกดส่วนไหนกดส่วนนี้กดตรงกลางหรือว่ากดตรงนี้มันก็จะสามารถมีแรงในการกดสม่ำเสมอนะครับพูดง่ายๆคือตัวสวิตช์จะมีความนิ่งมากขึ้นนะครับอันนี้จากประสบการณ์เท่าที่ได้ลองคลิกก็เป็นอย่างนั้นนะตัวสวิตช์ไม่มีอาการพีทาเวลหรือโพทาเวลเลยตัวสวิตช์นิ่งมากอันนี้โคตรชอบเลยแล้วก็ด้วยความที่ล็อกนิ้วอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์จีนหนึ่งตัวที่ฟีลลิ่งการคลิกโคตรดีเลยซึ่งสวิตช์คลิกตัวนี้ใช้เป็น K Optical ครับตามข้อมูลคือรองรับการคลิกประมาณ160 ล้านครั้งโคตรเยอะนะครับเสียงคลิกประมาณนี้คือตามความรู้สึกของผมนะปกติเคลมันจะติดนุ่มแต่ตัวเนี้ยไม่ตัวนี้ไม่ติดนุ่มตัวเนี้ยฟีลเหมือนพวกออมรอนเลยแบบเด้งๆแข็งๆหน่อยแต่ดีอ่ะแต่แบบคลิกสนุกดีแบบไม่ได้ยวบอะไรอันนี้โอเคเลยแล้วก็ซอคอวิลจะเป็นอัลลอยมั้งแล้วก็มียางเคลือบครับแบตเนี่ยให้มา500มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็มีเทคโนโลยีฟาสต์ชาร์จนะครับชาร์จ1นาทีตามข้อมูลใช้งานได้ประมาณ10ชั่วโมงครับแต่เขาก็ไม่ได้มีบอกไว้นะครับว่าข้อมูลการใช้งานเมาส์ตัวนี้ประมาณกี่ชั่วโมงแต่จากประสบการณ์นะครับด้วยความที่ใช้ MCU ตัวนี้มันไม่ได้กินแบตเท่าไหร่น่าจะใช้งานได้ประมาณ400ถึง500ชั่วโมงนะครับแต่อันนี้เป็นการเดานะครับไม่ได้ Official นะการตั้งค่าพันเวฟครับ VGN Lab ครับโปรไฟล์4โปรไฟล์นะครับแล้วก็ DPI เรื่องของการเซต DPI สูงสุดที่ 50,000 โคตรเยอะนะครับperformance ครับก็ดูง่ายๆเลยนะครับเพิ่งเรท 8,000 นะครับเรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์ครับก็เคยเจอในเมาส์จีหลายๆตัวแล้วนะครับ Refresh Distance ครับปรับได้ละเอียดมากนะครับแล้วก็ค่าจากโรงงานมันจะอยู่ที่ 1.2 นะครับใครที่เล่น1แบบผมก็ต้องเข้ามาปรับคืนนะ Polling Rate ก็ 8,000 ครับค่าเซนเซอร์ก็ตอบสนองได้ดีนะครับแล้วก็ดูสีเขียวด้านล่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ Polling Rate ครับอันนี้เซตไว้ที่ 1,000 ครับสังเกตว่ามันจะเกาะกลุ่มเป็นก้อนระนาบเดียวกันเลยไม่ได้มีเรื่องของ Polling Rate เด้งหรือดีดไปอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเซนเซอร์ทำงานได้ดีครับความเห็นของผมนะเอาจริงๆถ้าเกิดใครเคยใช้โมบ้าตัวเก่ามาก่อนนะครับไม่มีเหตุผลที่จะไม่เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ตัวนี้ครับเพราะว่ามันดีกว่าทุกอย่างนะครับรูปทรงมีความเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครเคยจับตัวนี้แล้วเข้ามือมาก่อนรูปทรงเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่ามีการอัพสเปคที่ดีมากขึ้นมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆที่ผมเพิ่งเคยเจอในเมาส์ตัวนี้เหมือนกันอย่างเรื่องของสวิตช์คลิกที่มีความเสถียรนั่นแหละเขาจะมีแท่นให้มันรองรับน้ำหนักการกดของเราไม่ว่าเราจะกดในตำแหน่งไหนตัวสวิตช์ก็จะมีประสิทธิภาพการกดที่ดีทุกตำแหน่งเลยอันนี้ก็รู้สึกจะเจอในเมาส์ตัวนี้ตัวแรกนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของสเปคครับ395 Extreme นะครับ 54LM20 มันประมวลผลได้เร็วได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าพูดในเรื่องของสเปคนะตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะอยู่ในอันดับท็อปของเมาส์จีนในตอนนี้นะครับตีคู่มากับ ATK F1V3 เลยนะครับสเปคใกล้เคียงกันนะครับตัวนี้อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่เป็นเมาส์จีนก็อาจจะมีเรื่องของ QC ตัวนี้ที่ผมเจอนะครับคนอื่นเจอหรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวผมเจอนะครับผมรู้สึกว่าตัวฟีดเมาส์มันจะมีความเตี้ยไปหน่อยนะครับบางครั้งเวลาสะบัดไปแล้วแอบรู้สึกว่าตัวเมาส์มันมีการขูดกับแผ่นรองเมาส์เหมือนกันอันนี้คือตัวที่ผมเจอนะคิดว่าอาจจะต้องเปลี่ยนฟีดเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็ฟีดเมาส์ของ VGN ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นฟีดรุ่นเก่าอ่ะมันจะมีความเป็นกระดาษหน่อยคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ ATK แบรนด์ใกล้เคียงของเขานะครับ ATK ตัวนั้นจะใช้เป็นฟีดรุ่นใหม่แล้วมันจะมีความเป็นเงาเป็นพลาสติกหน่อยๆฟีดตัวนั้นจะดีมากจะลื่นมากนะครับแต่อันนี้ยังใช้ฟีดรุ่นเก่าอยู่แล้วก็การที่มีที่เก็บอันนี้ก็ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่เรื่องอื่นๆนะครับไม่มีปัญหาในการใช้งานครับเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆมีความสามารถเป็นลำดับต้นๆของเมาส์จีนแล้วก็ราคานะครับ
เท่าที่ผมเจอนะครับประมาณ 2,000 กว่าหรืออาจจะถูกกว่านี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางครับแอปส้มแอปม่วงมีหมดนะครับก็ผมปักตะกร้าไปแล้วนะครับการที่สนับสนุนช่องเราก็คลิกซื้อใต้ลิงก์นี้แล้วกันนะครับถือว่าเป็น1ตัวที่น่าสนใจสำหรับเมาส์จีนนะครับความสามารถเป็นลำดับต้นๆของเมาส์จีนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยใช้โมบ้ามาก่อนผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ